บกับวันนี้ครับคุณชิมสิทธิ์ครับสวัสดี สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ มากี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว ที่นี่นะ เขาเรียกตรงนี้อีกทีเนี่ยผมยังเรียกชื่อถนนไม่ถูก พัฒนาชนบท ถนน 3พัฒนาชนบท เขาเรียกย่านอะไรนะ 3ย่านกรุงเทพกีฬาก รุงเทพกรีฑา ใช่ ถ้ามาจากทางด่วนนี่ ถ้า เข้ามาทางด้านกรุงเทพ มาก รี มอเต ฑา อร์เวย์ก็ได้ หรือจะมาทางเส้นหลังรามอะครับ ตรงจากเส้นหัวหมากทะลุตรงยิงยาวมาเลย ใช่ แล้วก็เลี้ยวขวา วันนี้ก็จะมาขอเกร็ดความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเลือกไม้คิวของ ของตัวผมเองนะ ใช่ ไหมโอเค โอเค ครับ นี่ผมหยิบตัวอย่างของร้านมานะครับ ครั ก็ บ จะมี3ด้ามด้วยกัน เราไม่ได้พูดถึงไม้คิวบนนี้ แต่เราจะพูดถึงสิ่งที่ชิมเลือกใช้นะ โอเค เอาเริ่มตั้งแต่สเปคก่อน ครับ ด้ามไม้คิวนี่ สเปคคือตอนเนี้ยคิวผมที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันด้ามอยู่ที่ประมาณ 29.2 ก็คือจะวัดจากประมาณตรงนี้เนาะ ผมจะวัดที่ป้ายนะครับของค่ายผมจะวัดที่ป้ายประมาณนี้ 29จุดเท่าไหร่นะ 2แต่ว่าก็คือความรู้สึกเนี่ยมันเล็กไปนิดนึง อืม ก็คือเดี๋ยวจะขึ้นด้ามใหม่ของตัวผมเอง ที่ เพราะว่าตัวเก่าก็ใช้มา 29.2 5 ปี 6 ปีแล้ว แต่ของผมนี่30มิลเลยชิมมา ครับ จับ ครับ บอกว่า ใหญ่ไป ใหญ่ไปอ้วนไป ใช่ ก็คืออันนี้มันเขาเรียกอะไรนะ แล้ว จับแล้วมัน ต่ความ ใช่ของลุงอ่ะผมจับมันแล้วมันรู้สึกเวลาแทงอ่ะมันหลุดมือ อ๋อ เพราะว่าผมไม่ได้แค่ประคองอ่ะผมจับค่อนข้างเต็มนะแล้วเวลาเราสาวคิวกลับเนี่ยก็นิ้วก็อาจจะมีการปล่อยนิดนึงซึ่งถ้าคิวถ้าใหญ่เกินไปอ่ะบางทีมันไม่ถนัดอ่ะมันเหมือนมันจะหลุดมือ อันนี้คือเป็นสไตล์ส่วนตัว ใช่ตอนนี้ที่ผมใช้เนี่ยที่ผมจับคิวลูกค้าเนี่ยเยอะแยะมากมาย ผมรู้สึกว่าผมถนัดคิวสักประมาณ 29.5.6 กันนะครับโดยประมาณนี้หัว อันนี้แล้วแต่ 9.7 ความชอบ ใช่ อันนี้ของผมเองนะสเปคของผม หัว 9.7 เหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนด้ามก็คือขนาดรู้แล้ว ครับ แล้วชอบด้ามดำหรือว่าลายแฟนซีชอบแบบลายกีจำปา ชอบแนวแฟนซีครับ 12 จำปาไปเลย แฟนซีก็คือ ก็อาจจะสองสไตล์นี้ก็คือสไตล์แบบดูดุดัน ดูแบบผู้ชายอ่ะ คือคุณชอบ 12 จำปาก็ประมาณด้ามนี้ ใช่ ก็นี่ก็คือ 12จำปา 4-3-12 ก็คือ 12 จำปา ใช่ครับ ทำไมถึงชอบแฟนซี มันมีศิลปะของพวกตัวไม้เอง ซึ่งผมชอบนะ เวลาเราเจอไม้ด้ามสวยๆอย่างเงี้ย แล้วแบบเราได้ซื้อมาแล้วก็มาลองแบบลองจัดอะดูกันว่าสีไหนมันเข้ากันไหมอะไรไหม มันเข้ากันไหม ใช่ครับ บางทีเราอาจจะมองว่ามันต้องเป็นโทนเดียวกันถึงจะสวย แต่บางตัวเนี่ยบางทีเนี่ยเอาไม้สีสดๆเนี่ยมาเข้ากับสีเข้มๆมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้เป็น ทิวลิป ตัวท็อปของร้านนะครับ ใช่ครับทิวลิปกับสเน็กบูด อันนี้สเน็กบูด ใช่ครับ อันนี้เป็นทิวลิป ครับ แต่ว่า ลายนี่คือแบบจัดๆเลยนะสี นี่ทิว แบบ ลิปชุดนี้แบบสวยจัดจ้าน สวย มากนะครับ ใช่ซึ่งกว่าจะได้มานี่ก็ เป็นไม้นอกนะ ยากอยู่ครับ ไม้นอกก็คือไม้ ใช่ โซนยุโรป ใช่ แอฟริกาอะไรพวกนี้เนาะ ก็เสริมนิดนึงถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ไม้2ชนิดนี้นะครับ ก็ราคาจะเพิ่มจากราคาปกติแผ่นละ 2,000 บาท สมมติเป็นอย่างเงี้ยถ้า 1 แก้ม 1 แก้มคือ 6 จำปาใช่ไหมรุ่น Limited S ราคาเนี่ยคืออยู่ที่ 23,000 ครับ แต่พอใส่สเน็กวูดเป็น1แผ่นเนี่ยก็จะเพิ่มมาอีก 2,000 ก็จะเป็น 25,000 ก็เพราะว่า ต้นทุนของ ต้นทุน ไม้ ของไม้นี่มันแพงกว่าตัวอื่นค่อนข้างเยอะราคามันโดดเลยครับ ก็แล้วแต่ เคยมีลูกค้าเนี่ยสั่งรุ่น Trimmed S ไป 12 จำปา Trimmed S ใช่ไหมครับ ครับ ราคา 59,000 แล้วเขาใส่ไม้กลางเป็นทิวลิปใส่ไม้ด้ามเป็นสเน็กบูดเพราะฉะนั้นเพิ่มอีกเพิ่มอีก8แผ่นนะนึกออกไหมตรงนี้4แผ่นตัวนี้4แผ่นเพิ่มอีก 16,000 เป็น 75,000 ตัวนั้นคือเทพเลย ก็กลายเป็นไม่ใช่ไม้ท็อปละไม้เทพ ไม้เทพ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ใช่ คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่อง ไม้ปลายหรือไม้แอดกันบ้าง ปกติคุณชอบไม้แอดเป็นลักษณะไหน เนี่ยลักษณะแบบนี้เลยนะ คือผมชอบ ไม้อากาศ เส้น เนี่ย แบบ
ใช่ผมชอบเส้นเล็กๆ สอนสอนในต้นนะเนี่ย เขาเรียกในใช่ไหมในต้น แล้วยังไงต้องเป็นตะเกียบอะไรยังไงตะเกียบผมชอบสักประมาณนี้กำลังสวยเลยสำหรับผมนะอาจจะถึงอาจจะสัก3 นิ้วก็ได้ แต่ว่าจะไม่ชอบที่ชนปอกทองเหลืองไม่เอาสอนเนี่ยนะไม่เอาสอนไปจี้อย่างเงี้ยคือคุณจะไม่ชอบแต่บางคนก็ชอบนะบางคนก็ชอบอันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมชอบตะเกียบอยู่ข้างๆอันนี้คือค่อนข้างจะมาตะเกียบจะมาอยู่ด้านบนอันนี้ก็โอเคครับอ๋ออันนี้โอเคแต่บางตัวคือมันหนีบมาเหมือนสอนจะขึ้นนะแต่มันยังไม่ขึ้นเป็นสอนบางตัวนี่คือแบบสอนอาจจะขึ้นเงี้ยผมอาจจะแต่น่าคือจะหลอกตาสำหรับผมนิดนึงนะแล้วเนื้อไม้แล้วแต่บางคนชอบเนื้อไม้แล้วสอนหลังสอนหลังไม่ค่อยเน้นครับสอนหลังเนี่ยก็เป็นอาจจะเน้นช่วงสะพานมือโล่งๆหน่อยแค่นั้นก็พอเส้นข้างก็ไม่เน้นมากครับเส้นข้างไม่เน้นมากก็คือตามลักษณะของสอนเลยก็มันจะเป็นว่าจะต้องแบบถี่ขนแมวอะไรอย่างเงี้ยเส้นข้างปกติอย่างเงี้ยก็คือผมชอบสไตล์ประมาณนี้นี่โอเคหมดเลยแล้วความแข็งของไม้ความแกร่งเนี่ยความแกร่งหรอถึง 100% เนี่ยครับคุณชอบแบบไหนชอบสักประมาณ 85-90 จะไม่ชอบที่แบบแข็งโป๊กๆกันนะครับอันนี้เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านเนี่ยบอกว่าอยากได้ไม้ปลายแบบขอแบบ 100% เลย 100% เลยซึ่งแบบจริงๆมันมีไม้แข็ง 100% มีไหมผมมันเป็นไปไม่ได้หรอ 100% มีไหมแต่อาจจะมีแต่สำหรับเรารู้สึกว่าแบบโหมันแข็งมากเลยนะมันแข็งความต่างระหว่างชิมชอบแบบระดับไหนนะ85-90ก็คือแกร่งแต่มีสปริงนึกออกไหมครับไม่ใช่แกร่งแล้วตื้อมันต่างกันนะให้อธิบายตรงนี้หน่อยครับระหว่างไม้แข็งแบบโอ้โห95 100กับ85อย่างนั้นนะพอเราจับเราเอามาแทงมันรู้สึกมันเหมือนไม้มันตายอารมณ์แบบเหมือนแทงไปแล้วมันไม่มีสปริงไม่มี power เลยมันทื่อทื่อแทงสกูก็ไม่ถอยแทงอะไรก็ไม่ได้เลยอันนี้ด้วยความแบบมันอาจจะเป็นลักษณะของสเปคคิวด้วยมั้งครับหรือเนื้อไม้ที่มันค่อนข้างจะมันผมว่ามันเกินความจำเป็นไปที่เราจะต้องไปใช้ไม้แข็งขนาดนั้นแต่สำหรับผมเนี่ยไม้แกร่งเนี่ยคือไม้ที่แทงออกไปแล้วรู้สึกว่าพอแทงไปปุ๊บเนี่ยคือฟิลเราเป็นนักกีฬานะครับเราแทงไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าขาวมันค่อนข้างพุ่งแทงไปแล้วแบบขาวมันไม่เป๋มันไม่เป๋บางตัวอย่างแต่ถ้าเกิดอ่อนเกินไปแทงออกไปบางทีคิวมันสะบัดก็มีแต่ว่าถ้าเกิดแข็งโป๊กกับแข็งมีสปริงมันก็การทำงานของขาวการบังคับขาวมันก็จะค่อนข้างต่างกันพอสมควรแกร่งมีสปริงแทงแล้วออกมันความรู้สึกเราเรารู้สึกได้ครับก็คือชิมชอบแบบไม้ที่มีสปริงใช่ช่วยในการหมุนลูกขาวสปริงลูกขาวใช่แล้วออกไปบางทีเราสามารถกำหนดจุดขาวได้เลยมันก็เกี่ยวข้องกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวนะทรงหัวคิวก็มีผลเหมือนกันทรงหัวคิวบางคนมาแบบว่าผมแทงไม่ถอยเลยแต่พอเรามาดูหัวคิวนี่โอ้โหคิวแบนแตะเลยลูกคมแบนๆอย่างเงี้ยของชิมนี่คือเห็นบอกว่าต้องมีเห็ดหน่อยๆเหรอใช่คือทรงแบบว่ามีเห็ดเพื่อที่จะให้เห็นถ้าทำแบบว่าเสมอทองเหลืองนี่เสมอเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยถนัดแล้วเพราะว่าเรามองไม่เห็นขอบในการกะว่าปลายคิวจะไปโดนลูกขาวนะใช่ต้องให้เห็นนิดครับแต่ไม่ถึงกับบานเหมือนของอย่างของหลายคนของเอฟเนี้ยนั้นจะเป็นเห็ดโอ้โหใช่เคยแทงอย่างนั้นอยู่ช่วงหนึ่งก็แทงได้นะแต่ว่าเขารู้สึกผมชอบตอนนี้นะครับผมชอบบานออกนิดเดียวแล้วก็ความโค้งโค้งก็โค้งปกติเลยนะไม่ได้โค้งแบบแหลมเป็นลูกหัวลูกกระสุนหรือไม่แบบไม่โค้งแบบก็อันนี้ถือว่าโค้งมากโค้งน้อยอันนี้ถือว่าโค้งค่อนข้างมากเพราะว่าอันนี้ของคุณจะโค้งน้อยกว่านี้นิดหนึ่งเพราะอันนี้มันเพิ่งแต่งเสร็จยังไม่ได้แต่งอันนี้เพิ่งใส่มาให้ลองแต่คือในความบานอาจจะประมาณนี้ให้มีเห็นเนี่ยให้มองเห็นให้มองเห็นขอบจะไม่คมเพราะงั้นเดี๋ยวปลายคิวจะไปแตะโดนขาวซะก่อนใช่จะไม่โค้งเยอะเกินไปแต่ก็ไม่แบนนะครับถ้าแบนเนี่ย
ประสิทธิภาพในการแทงก็จะลดลงเหมือนกันมันจะไม่ถอยเลยเพราะว่ามันไม่มีส่วนโค้งที่มันจะไปโดนขอบลูกขาวเลยงั้นผมถามคำถามสุดท้าย ครับ ในฐานะมีเป็นทั้งนักกีฬาด้วย ครับ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านไม้คิวด้วย ครับ ถ้าสมมติลูกค้าหรือยกตัวอย่างผมแล้วกัน ครับ จะมาเลือกไม้คิวให้ชิมแนะนำอ่ะ ครับ ชิมจะแนะนำอะไรยังไงบ้าง แนะนำก่อน ดูอะไรบ้าง เช่น ผมอายุจะ60แล้ว ครับ แรงไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ สูงประมาณ165อย่าง ครั เงี้ บ ยชิม อันดั จะ บแร แนะ ก นำ เลยเนี่ยคือความยาวก่อนเลยนะ ความยาว ความยาว ดูจากความสูง ดูจากความสูงของลูกค้าก่อนเลย เพราะว่าความสูงนี่สำคัญ ถ้าสูง190เงี้ยใช้คิว57มันก็ไม่ได้ ต้อง58เหรอ ต้อง58ครึ่ง โอ้ โดยประมาณแต่อย่างของลุงเนี้ยลุงสูง165ใช่ไหมสำหรับผมก็มองว่าใช้คิวยาวสัก56อ๋อใช่ใช่ผม ก็พ ใช้ อ 56 ครับ 56นี่จับแล้วยังเหลือข้างหลังอ ใช่ ยู่ ไหม นะ แต่มันควรจะต้องเหลือ ให้มันเหลือบ้างใช่ไหม ทุกคนควรจะต้องเหลือผมจับเองผมใช้57ผมจับยังก็ต้องเหลือ เวลาก้มลงไปมันควรจะเหลือสัก ผมเหลือเยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวนี้ ผมก็จะเหลือประมาณสัก2นิ้ว3นิ้ว2นิ้วโดยประมาณ ซึ่งจริงๆแล้วการจับเนี่ยก็มีผลต่อเขาเรียกอะไรบาลานซ์ของคิวด้วยใช่ไหม มีผลครับบางคนจับสุด จับสุดเพราะฉะนั้นบาลานซ์เขาอาจจะยังไงอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบต้องไปหน้าหรือว่าต้องถอยหลังเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของผมเนี่ยบาลานซ์ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ที่ประมาณสัก43 4แล้วไม้ปลายไม้ปลายไม้แอดนี่ควรจะเลือกแบบว่าไม้ซะอย่างผมเนี่ย ครับ ไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อยมีแรง เออ ก็ผมก็จะแนะนำว่าให้ใช้ไม้ที่ไม่แก่งจนเกินไปเหมือนกัน ประมาณ80 85 คล้ายๆกันคล้ายๆผมเพราะว่าถ้าไม่มีแรงแล้วไปใช้คิวแข็งหัวแข็งเนี่ยทีนี้มันไม่ไปเลยนะมันออกไม่ได้เลยมันจะไม่พริ้วเลย ก็คือเราสมมุติว่าลุงชอบแทงลูกสั้นๆ ลูก ใช่ ลูกเจาะๆใช่ไหมก็ควรจะใช้หัวคิวที่ไม่แข็งมาก แล้วก็ไม้ปลายที่ไม่ที่ความแกร่งกำลังดีอะครับ ก็ไม่งั้นเราแทงออกไปมันจะยิ่งไม่สนุก แต่สำหรับลูกค้าคนอื่นเนี้ยก็คือจะต้องให้เขาลองแทงให้ดูก่อนนะว่าเขาแทงแบบไหนเขาบางคนแทงเนี่ยคือค่อนข้างดีอยู่แล้วเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าบางคนอาจจะแทงเพิ่งหัดแทงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องดูไม้ที่ผมว่าไม่แกร่งจนเกินไปลืมถามแล้วหัวคิวอย่างชิมเนี่ยโดยส่วนตัวชอบแบบไหนอะไรยังไงหัวคิวเหรอผมใช้ SPS ฝาแดงใช้ของค่ายเราเองร้านเราเองค่ายตัวเองฝาแดงก็เป็นมีเดียมฮาร์ดปานกลางใช่คือจะต้องมีเสียงจะต้องค่อนข้างเพราะนี่ยังไงอธิบายเสียงคือจะไม่ออกตุบอ่ะถ้าตุบมันจะออกนิ่มไปใช่ไหมมันจะออกนิ่มไปมันจะซับแรงตัวเองแทงออกไปแล้วขาวจะไม่พุ่งนี่เสียงนี่รู้สึกว่าหลายคนนี่มองเป็นเรื่องสำคัญเนาะสำคัญตรงไหนสำคัญฟีลลิ่งเราเลยครับมันเหรอใช่แล้วมันสำคัญต่อเมื่อเวลาเราแทงไปถ้าแข็งเกินไปเนี่ยผมก็แทงไม่ได้ถ้าบางทีออกแป้งเลยเนี่ยแป้งเลยเนี่ยออกไม่ได้เหมือนกันหลายคนชอบนะเพราะว่าหัวคิวมันจะไม่จับขาวเลยมันจะไม่จับขาวมันจะออกแป้งฟอลโล่ก็แป้งสกูก็แป้งแต่ของผมจะออกเปรี้ยนึกออกไหม คือมันก็เป็นฟีลลิ่งในที่เราแทงมาถ้าอย่างนั้นน่ะคือเราสามารถแทงได้ทุกอย่างไม่ว่าจะไซส์ฟอลโล่ไซส์สกูไซส์หรือจะออกจุดกลางขาวประมาณนั้นเพราะว่าเวลาสัมผัสนะครับถ้ายิ่งหัวคิวบางทีนิ่มจนเกินไปแทงแล้วไม่มีเสียงเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าเราแทงถูกไม่ถูกอันนี้เป็นความรู้สึกของผมเองเลยโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ชิมสิทธิ์ต่ายนะครับขอบคุณมากครับใครว่างก็แวะเข้ามาดูได้นะแล้วเรานี่แล้วมีรับสอนสนุกด้วยก็คือไม่ได้เน้นแบบยังไงคือเหมือนอาจจะอยากให้เขาคนรู้เหมือนเฉยๆว่าผมก็สอนนะแต่ว่าผมอาจจะเรื่องมากนิดนึงนะในการดูว่าผมจะสอนใครเพราะว่าไม่รับลูกศิษย์แล้วก็ผมอยากอาจจะแค่แบบเราสั่งสมประสบการณ์มาก็พอสมควรนะครับในการแข่งในการแทงอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าเราสามารถเอาจุดที่เราถนัดเอามาเผยแพร่ให้หลายๆท่านได้แต่คือ
คนคนนั้นอาจจะต้องมีเบสิกมาก่อน แล้วก็ค่อนข้างแทงดีในระดับหนึ่งเพราะว่าผมจะไปรับแบบสอนหัดใหม่เลยหรือปรับเบเลยประมาณนั้น โอเคงั้นขอบคุณมากครับ โอเคครับสวัสดีครับ